มีแต่เนื้อปลานะหัวไม่มีนะหมด ส่วนเจ๊กำลังหาไป สาคู อันนี้กล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับเนี่ย50 ค่ะกองกลางค่ะ อ๋อนี่กล่องกลางโอเค2 กล่องครับเจ้าเด็ดเจ้าเด็ดอันนี้มี2 สีด้วยเนาะเพิ่งเห็นเขาเรียกแป้งอัญชันหรือเปล่ากับแป้งใบเตยอันนี้โอเคบ้าบินจะจัดให้หมดเลยนี่คือตัวเด็ดสุดไส้ข้างในมันใส่อะไรบ้างคะแม่ถั่ว โอ้ติดเจ๊จ่อย แล้วก็มีถั่ว หัว แต่ นั่นเอง แต่ร้านนี้ไส้เขาละเอียดเนาะชิ้นละ5 บาทนะเนี่ยอันนี้ชิ้นละ5 บาทชิ้นละ5 บาทปลาอะไรคะแม่ ไม่รู้ปลา ปุกปักเลย